ไม่ใช่คนที่เจ้าชู้ไม่ใช่คนที่ใจร้ายไม่ใช่คนที่ร้ายใจแต่พอเจอเธอก็ดันใส่เธอมาทำให้ผิวฟ้องเธอมาทำให้นอนหนาวทำให้มันมีเรื่องราวแต่เรามันก็มีให้ตัวเธอมาทำให้พลิกไปเธอมาทำให้วุ่นวายคำที่เตรียมเอาไว้ก็พลิกไปกันหมด